ผมรักเขาที่สุดในชีวิตครับผมซักกางเกงในให้ครูเต้ยด้วยครับผมซักถุงเท้าให้ครูเต้ยด้วยเรื่องการแต่งงานผมมีลูกคนเดียวผมไม่ให้นะครับตอนแรกเมื่อเยอะผมให้แต่ว่าลูกผมต้องการมีคนแค่16 คนในงานแต่งงานของลูกผมคนเดียวอันนี้คืออะไรครับพี่หนุ่มไม่ใช่ปิดบังเหรอเราพูดถึงคดีปิดบังก่อนนะครับลูกผมจะต้องอยู่ในบ้าน1 ปีเต็มหลานผมต้องซักผ้าแล้วก็ตากในบ้านปิดประตูออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะทางญาติเขาโทรด่าเมียผมคือผมกดดันตลอดแต่ผมยอมนะครับพี่หนุ่มเพื่อลูกผมไปกับเขาลูกผมต้องไม่นอนอยู่หลังรถเอาผ้าคลุมไว้อันนี้คือการแต่งงานเหรอครับพี่หนุ่มเอาลูกผมไปต่างจังหวัดแต่งงานกันแล้วไล่ลูกผมออกจากห้องไล่ลูกผมให้นอนกับพื้นผมไม่เคยทำอย่างนี้กับลูกผมครับผมเลี้ยงลูกผมมาอย่างดีวันที่จะเอาลูกผมไปผมบอกแล้วว่าลูกผมทำอะไรไม่เป็นอย่าเอาผมไปเลยลูกผมกำลังจะได้ขึ้นการบินไทยคุณมาทำให้ชีวิตลูกผมพังคุณบอกว่าไงคุณบอกว่าไม่เป็นไรข้าวเซเว่นมีคุณใช้มี